สวัสดีครับผมนิวเชียร์พลครับและตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศสวีเดนกับการมาร่วมงาน Fjällräven Classic Sweden เดินป่าระยะไกล110กิโลเมตรในส่วนหนึ่งของเส้นทางกรุงสลาเดนครับซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางเดินป่าที่มีความสวยงามระดับโลกเป้อาหารน้ำเสื้อผ้าเต็นท์ทุกอย่างครับต้องแบกเองตลอดเส้นทาง7วันในการเดินเท้าจากคลิปที่แล้วผมนั่งรถไฟตู้นอนจากกรุงสต็อกโฮล์มมาที่เมืองคิรูนาแล้วก็เป็นการเดินทางกว่า25ชั่วโมงตอนนี้ครับผมมาถึงวันที่เราจะเริ่มต้นลุยกันแล้วจะเปียกจะเละจะหนาวจะเหนื่อยขนาดไหนติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับลงทะเบียนเรียบร้อยครับเมื่อเช้านี้ก็เอากระเป๋าเข้ามาจัดนะครับแล้วก็มาชั่งกระเป๋าว่ากี่กิโลเตรียมอาหารเพราะว่าเราต้องเอาอาหารเข้าไปเองก็จะเป็นฟรีสไตล์นะครับก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูเดี๋ยวไว้ใส่น้ำร้อนนะครับแล้วก็มีแก๊สที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับเพื่อต้มน้ำร้อนใส่ไปในอาหารหรือชงกาแฟอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีการฝากกระเป๋าครับเพื่อที่จะเอากระเป๋าหลักของเราเนี่ยไปส่งที่ปลายทางคือบิสโก้นะครับเราจะได้ไม่ต้องแบกไปเองแล้วก็แบกเป้ของเราไปขนาดแบ่งไปแล้วนะครับเป้ผมเนี่ยประมาณ20กิโลกรัมครับที่เราต้องแบกไปด้วยตลอดระยะทาง110กิโลเมตรนะครับก็เอาเป็นว่าตั้งตารอคอยวันนี้มานานครับก็พร้อมลุยมากไม่รู้ขาดเหลืออะไรบ้างต้องไปเผชิญเอาครับนี่คือการเดินป่านี่คือธรรมชาตินี่คือความสนุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่นิกาลุกตาแล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆของทริปนี้ครับ Fjällräven นะครับ Classic Sweden นะครับก็ตรงนี้เรียกว่าอีกอย่างหนึ่งอีกชื่อหนึ่งก็คือกรุงสลาเนนนะครับหรือว่า King's Trail ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเทรลที่สวยอันดับท็อป 10 ของโลกใบนี้เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันครับเพื่อที่จะลงทะเบียนแล้วก็เริ่มเดินเทรลนี้กันChickens. Yes. Ta-da! The first one is done. Then you attach this one to your backpack. Sure. So it's so the checkpoints will recognize that you are in Fjällräven Classic and a little bit safety as well. Okay. Thank you. Thank you.เดินวันแรกถือว่าเบาๆครับเป็นพื้นที่ราบเดินง่ายใช้เวลาเดินทางถึงสต็อปแรกก็ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ลองเบอร์เกอร์กวางเรนเดียร์เป็นครั้งแรกด้วยครับซึ่งที่นี่เขามีฟาร์มเลี้ยงโดยเฉพาะเป็นสิ่งที่คนที่นี่เขากินกันอยู่แล้วไอเรามาจากเมืองไกลก็ต้องลองให้รู้ครับที่ซัดไปเรียบร้อยแล้วก็มีกลิ่นของความเป็นกวางเรนเดียร์หน่อยนะที่ไม่เหมือนกับเนื้อวัวหรือเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเสน่ห์ของเขาลองให้รู้ครับเป็นอาหารที่เขากินกันประจำอยู่แล้วมีฟาร์มเลี้ยงเขาบอกว่าจริงๆกวางเรนเดียร์ในป่าเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วตัวสุดท้ายถูกล่าไปเมื่อประมาณปี1880นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เป็นกวางเลี้ยงทั้งหมดแล้วตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่เราสามารถซื้อได้นะครับหลังจากนี้ก็ต้องกินซองส้มที่เอามาแล้วใส่น้ำร้อนนั่นคือของจริงแล้วบ้านของผมคืนนี้ครับห้องนอนระดับ Luxury เราจะตั้งแคมป์กันตรงนี้นะครับคืนนี้ก็อยู่ก่อนถึงเบส1เล็กน้อยนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะเดินไม่เยอะมากนะครับมีความสุขมากครับในการเดินวันนี้นะครับฟ้าฝนเป็นใจครับมีแดดออกมาแบบตลอดเวลาเลยนะครับเริ่มต้นได้ดีมากแล้วก็จุดกลางเต็นท์ก็ถือว่าดีกลางเต็นท์เมื่อกี้ก็มีทีมสตาฟนะครับของ Fjällräven นะครับช่วยอยู่นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ของจริงครับเดี๋ยวจะกางเองนะครับก็เดี๋ยวจะกางให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเต็นท์สวยมากครับเต็นท์ใหญ่สบายมากก็ข้อดีของเขาครับของเต็นท์รุ่นนี้ก็คือใหญ่สบายแค
ข็งแรง so good happy day yes Yes, 7 o'clock. okay Campfire. at the campfire okay 15 minutes Yeah, thank you we're just gonna go through the stove. okay สวรรค์แล้วอาบน้ำดีกว่าอาบน้ำครับอรุณสวัสดิ์จากคืนแรกที่ผมนอนในป่านะครับก็หลับสนิทครับแต่ว่าตื่นมาตอนตี 3นะครับเพราะว่าอากาศหนาวมากคือหนาวจัดๆเลยต้องตื่นมาใส่เสื้อเพิ่มกางเกงเพิ่มนะครับตอนนี้นะครับก็เก็บของเก็บเต็นท์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บแรงเต็มที่ครับวันนี้เดินกันต่อน่าจะเป็นอีก1 วันที่ยาวนานครับแต่ว่าท้องฟ้าก็ต้อนรับเราด้วยแสงแดดอีกแล้วก็หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ทั้งวันนะครับจะได้เดินสบายๆหน่อยนะครับแล้วก็ผ่านจุดเช็คพอยต์แรกแน่นอนวันนี้สู้ครับ110 กิโลเส้นชัยรอเราอยู่ครับวันนี้หนักแน่นอนครับเราจะเดินกัน20 กิโลเมตรนะครับก็ตั้งแต่เช้ายันเย็นเช็คพอยต์แรกที่เราจะไปก็คือ Kebnekaise นะครับ Kebnekaise นะครับเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในสวีเดนก็จะไปเอาตาสแตมป์แรกเดินทั้งวันครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราต้องข้ามสักช่องเขาหนึ่งตรงนี้ครับไม่รู้อันไหนไม่รู้ครับแต่เราต้องข้ามอันหนึ่งเพื่อทะลุไปที่อาบิสโกปลายทางของเรานะครับเช็คพอยต์แรกครับ first checkpoint เรียบร้อยแล้วรู้สึกดียังไงไม่รู้ครับแค่เป็นเช็คพอยต์แรกนะแต่รู้สึกดีมากเลยแบบสำเร็จละ1 ด่านเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนพักเบรกกลางวัน1 ชั่วโมงตรงนี้เลยโผล่เขาขึ้นมานะครับแวบๆผมเห็นหันไปพอดีเลยเรียกว่าเรนเดียร์ทั้งกลุ่มนี้หยุดกันเลยตัวแรกครับของทริปนี้อย่างที่บอกก็เป็นเรนเดียร์ที่อยู่ตามธรรมชาตินี่แหละแต่ว่ามีเจ้าของครับเพราะว่าเขาก็ไม่มีแล้วสำหรับเรนเดียร์ที่เป็นเรนเดียร์ป่าจริงๆนะครับสวยงามครับเมื่อกี้ตัวใหญ่ด้วยเขาบอกตัวใหญ่มากสวยเขาสวยมากเท่มากอย่างน้อยก็ได้เห็น1 ตัวแล้วครับกวางเรนเดียร์ที่สวีเดนครับว้าวตรงนี้สวยมากครับเป็นเหมือนแบบลานกว้างเลยแล้วก็เดินอยู่ตรงกลางระหว่างภูเขาหลายๆลูกข้างบนยังเป็นหิมะอยู่เลยครับแล้วก็โล่งอ่ะมันโล่งแบบสุดลูกหูลูกตามากเลยแต่ก็มีขึ้นลงนะแต่สวยก็เลยทำให้ใจชื้นได้บ้างครับมองวิวก็เพลินแล้วแล้วอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าการเดินป่าที่สวีเดนแห่งนี้คนนอกคนทั่วไปใครๆครับก็สามารถมาเดินได้โดยไม่จำเป็นต้องมีไกด์ด้วยนะครับเพราะเป็นกฎหมายของที่นี่อยู่แล้วที่ทุกคนสามารถจะเดินทางในป่านอนในป่าตรงไหนก็ได้เลยครับขอแค่อย่างเดียวครับ
ไม่ทิ้งอะไรไว้ในนี้แล้วอะไรทุกอย่างที่เอาเข้ามาก็ต้องเอาออกไปแค่นั้นเลยครับDay 2 ครับคืนที่ 2 ของการนอนในป่าที่สวีเดนในทริปนี้ครับวันนี้เรา22 กิโลครับตั้งแต่8:45 มาถึงนี่ก็พระอาทิตย์ตกพอดีครับเกือบ3 ทุ่มครับแต่ว่าเดินจริงๆก็ประมาณ7 ชั่วโมงกว่านะครับจริงๆเอาตรงก็ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยนะครับแต่ว่าล้าแล้วก็หนักปัญหาใหญ่ของเราเลยคือไป20 กิโลที่อยู่บนหลังแต่ว่าก็ผ่านมาได้ครับวันนี้เราก็มากางเต็นท์กันดูพระอาทิตย์ตกไปลมแรงนิดนึงครับแต่ว่าก็โอเคยอมรับวันนี้ค่อนข้างล้ามากๆตอนแรกจะถ่ายเรื่องกางเต็นท์อะไรไว้ก่อนแล้วกันครับพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนดีกว่าครับเจอพรุ่งนี้เช้าครับเช้านี้ครับเราก็ตื่นสายนิดนึงครับวันนี้ผมตื่นมา7:30ครับก็ออกไปนั่งชิลๆด้านนอกกินอาหารเช้าพร้อมกับทะเลหมอกครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกทำให้หมอกค่อนข้างเยอะมากนะครับเหมือนเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับก็เดี๋ยวเราจะออกเดินกัน9:30ครับวันนี้ได้ยินว่าจะไปถึงเช็คพอยต์3เลยนะครับเพราะว่าอีก1.5 กิโลเราจะถึงเช็คพอยต์2แล้วก็จะลากยาวไปถึงเช็คพอยต์3เลยเพื่อที่จะเติมเสบียงด้วยนะครับแล้วครับซิงกิครับก็เช็คพอยต์นี้แซนด์วิชให้หยิบเลยคนละ1 ชิ้นนะจ๊ะยอดครับสดชื่นเลยน้ำเย็นเจี๊ยบล้างมือล้างหน้ากันหน่อยวันนี้ถือว่า perfect day ก็ว่าได้ครับตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้แฮปปี้ครับไม่เหนื่อยเมื่อยล้าน้อยที่สุดเลยครับทางเดินวันนี้ก็น่าจะง่ายที่สุดด้วยนะครับเป็นแบบราบๆเดินไปก็เกือบ20 โลเหมือนกันรู้สึก enjoy มากวันนี้รวมถึงอากาศก็เป็นใจครับไม่รู้ว่าชินแล้วหรือว่าชาไปทั้งตัวแล้วจนไหล่เนี่ยไม่รู้สึกอะไรแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นว่าดีมากวันนี้ทุกอย่างดีหมดวันนี้ถือว่าอากาศดีมากๆเลยสุดยอดมากตั้งแต่มา3 วันชอบที่สุดเลยครับ I'll push you back towards the land and sea They're going down for love and love is free Stick with me and I will guarantee You'll never last among the crowd with Day 4 ของการเดินเท้าในทริปนี้ครับวันนี้นะเราต้องเดินผ่านช่องเขาแล้วก็เดินขึ้นค่อนข้างเยอะครับวันนี้เขาบอกแล้วว่าน่าจะวันที่หนักอีกวันหนึ่ง22 กิโลครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะหนักขนาดไหนครับ Anywhere you go I'll see You'll never last among the crowd with me Check Yesพอแดดมาก็สวยพอฝนมาก็เปียกไม่ทันขาดคำครับเมื่อกี้ห่างจากที่กด stop วิดีโอไปแค่ไม่ถึง3 นาทีครับสู้กันต่อไปครับ The heat goes bitter white with a desperate light far from ever feeling lost with me I'll push you back towards the land and sea They're going down for love and love is free Stick with me and I will guarantee You'll never last a moment ตอนนี้เวลา4 ทุ่มครับสุดท้ายลากมาถึงเช็คพอยต์จนได้ครับวันนี้ก็ยอมรับเลยว่าหนักครับ
หนักในเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนตลอดเวลาแล้วก็เปลี่ยนเยอะมากเลยทำให้อาจจะเกิดความล้าจากตรงนั้นไปแต่ความเหนื่อยก็อาจจะเกิดจากวันนี้เป็นวันที่เดินนานสุดครับ24กิโลสุดมากเท้าเริ่มพองแล้วตอนนี้พองหนักเลยล่ะที่นับเมื่อกี้ก็ประมาณ 8-9 จุดครับพองแต่ก็สู้ต่อไปครับบอกน่าจะอีก37กิโลเมตรจะถึงเส้นชัยที่อบิสโกแล้วแต่ตอนนี้ที่ผมเช็คอินก่อนครับเริ่มออกเดินวันที่5ครับวันนี้รู้สึกเฟรชอีกแล้วอาจจะนอนเต็มอิ่มครับเมื่อคืนน่าจะได้ประมาณสัก8ชั่วโมงแหละ 7-8 ชั่วโมงครับมีตื่นกลางดึกนิดหน่อยเพราะหนาวแล้วก็ขึ้นมาใส่เสื้อแล้วก็หลับต่อเริ่มต้นก็วอล์กริมทะเลสาบเลยครับเดินริมทะเลสาบเลยสวยงามมากสีเขียวครับก็ตอนนี้อากาศยังดีอยู่ครับแต่เขาบอกว่าพยากรณ์ฝนจะตกทั้งวันครับเดินเข้าไปสู่ภูเขาแห่งหมอกเช็คพอยท์ที่7ครับเซลฟ์เซอร์วิสนะครับเดี๋ยวปั๊มเองเลยว่าเราถึงแล้วแต่ตอนนี้คือทุกคนเนี่ยก็คือมานอนกันตรงนี้ครับเพราะว่าตรงนี้คือจุดที่จะเป็นก่อนเข้าไปในบิสโก้เนชั่นแนลพาร์คนะครับก็ไม่สามารถนอนในนั้นได้ทุกคนก็เลยต้องนอนตรงนี้ครับแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ออกเดินกัน17กิโลครับเพื่อไปถึงเส้นชัยที่อบิสโกง่ายๆแต่อร่อยสุดใน5วันนี้เลยครับสุดยอดมากเลยแพนเค้กร้อนๆวิปครีมแยมทำไมมันง่ายแต่มันอร่อยจังเลยสิ่งเดียวในชีวิตที่ตอนนี้ขอเลยก็คือนั่งเฉยๆครับขอนั่งอย่างเดียวเลยเพราะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสุดครับสุดในแง่ของเท้าที่พองและไม่ใช่พองจุดเดียวเป็น10จุดครับจุดเล็กจุดน้อยจุดใหญ่คือมันแบบโหเยอะมากคือเมื่อวัน2 วันก่อนเนี่ยผมเนี่ยใส่ถุงเท้าใช่ไหมครับแล้วก็เหงื่อออกถุงเท้าเป็นถุงเท้าวูนะครับอาจจะหนาเกินไปแล้วเหงื่อออกทำให้รองเท้าด้านในเนี่ยเปียกแล้วรองเท้าหนังเนี่ยน้ำไม่เข้าน้ำก็ไม่ออกเช่นเดียวกันทำให้มันแบบชื้นอยู่นั้นตลอดเวลาเดินปุ๊บมันก็เลยเกิดการเสียดสีครับก็เลยพองมาเรื่อยๆทำอะไรไม่ได้ครับจนกระทั่งกลับไทยแล้วไปคลีนนิ่งนะครับก็เกิดเป็นเนี่ยแหละแผลพองขึ้นมาเยอะมากบางจุดก็แตกแล้วบางจุดก็ยังไม่แตกนะครับทำให้เวลาเดินเนี่ยมันแบบสุดขั้วหัวใจครับแต่ก็นั่นแหละมันไม่ตายหรอกแต่ก็บางจุดก็เดินช้าหน่อยบางจุดก็เดินเร็วหน่อยนี่คือที่สุดของวันนี้แหละไปครับวันนี้วันสุดท้ายครับ17กิโลเมตร
เริ่มครับและเราก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายครับช่างเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรานึกย้อนเวลากลับไปถึง5วันที่ผ่านมาในนี้ความสวยงามในแต่ละวันความเหนื่อยล้าในแต่ละก้าวโอ้โหบอกเลยครับว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้ง่ายๆอย่างแน่นอนอย่างที่เขาบอกกันเลยว่าจุดหมายปลายทางไม่ได้สำคัญไปกว่าเรื่องราวที่เราพบระหว่างทางจริงๆครับอากาศดีมากครับวันนี้สุดยอดเลยท้องฟ้าเป็นใจมากขอบคุณธรรมชาติครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่รู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงมันก็เหนื่อยกว่านอนอยู่บ้านอยู่แล้วยังไงมันก็ลำบากกว่าอยู่บ้านอยู่แล้วแต่มันอยากทำครับอยากออกมาท้าทายตัวเองบ้างอยากออกมาท่องโลกบ้างอยากออกมาหาธรรมชาติบ้างนี่น่าจะเป็นจุดประสงค์ในการออกมาแบบของหลายๆคนนะซึ่งบางคนที่ไปคุยกันเนี่ยเขาก็มา2รอบแล้ว2รอบก็จะได้แบชอีกแบบหนึ่งใช่เมื่อกี้ได้แบชมาด้วยนะครับเป็นแบชแบบนี้นี่ว่าเราเคยมาแล้ว1ครั้งถ้าเกิดใครมา2ครั้งก็เป็นอีกสีหนึ่ง3ครั้ง5ครั้งเนี่ยก็เป็นคนละสีกันก็มีคนไทยหลายคนนะที่มา2ครั้งแล้ว3ครั้งแล้ว4ครั้ง5ครั้งแล้วก็มีเหมือนกันซึ่งนี่อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาก็จะเป็นเหมือนตรานี้นะครับนี่อันนี้แล้วก็มีพินด้วยนะครับก็เป็นที่ระลึกของงานนะครับ Fallen Classic นะครับของ Sweden Classic นะครับมีทั้งความสนุกสนานมีทั้งความคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวคิดถึงภรรยาคิดถึงลูกก็มีนะผมอยากจะบอกทุกคนที่อยากมาเลยว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทางที่สำหรับทุกคนนะถ้าใครอยากมาก็ต้องฝึกก็ต้องซ้อมก็ต้องแบบเตรียมตัวมาเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบไม่ทำอะไรเลยแล้วจะมาก็ไม่จบเหมือนกันนะมีหลายคนที่ไม่จบเหมือนกันถ้าเกิดใครอยากมาผมว่าควรจะมาสักครั้งในชีวิตใครเป็นคนที่ชอบธรรมชาติสายเทรคกิ้งปีหน้ารออยู่นะครับไปสมัครกันได้นะครับของ Fallen Sweden Classic นะครับ110 กิโลเมตรบนเส้นทางคุงสลาเนนหรือว่า Kings Trail ที่เขาว่าสวยติดท็อป 10 ของโลกติดต่อพี่ป้านพี่ตายนะครับ Thailand Outdoor ได้นะครับผมก็เป็นตัวแทนของ Fallen ในเมืองไทยนี่แหละที่เขาขายเสื้อผ้าของ Fallen ด้วยนะครับใครชื่นชอบใครอยากซื้อนะครับก็ไปที่ Thailand Outdoor ได้นะครับมีหลายสาขาเลยนะครับผมก็อยากจะขอบคุณ Thailand Outdoor นะครับที่ชวนผมมาในทริปนี้ขอบคุณ Apex Team นะครับจากสิงคโปร์นะครับที่ชวนผมมาเช่นเดียวกันนะครับ inviting me thanks to the Apex Team and also นะครับสุดท้ายสุดเลยขอบคุณ Fallen ครับที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับใครอยากมาปีหน้าห้ามพลาดครับเย้สำเร็จครับสถานีต่อไปกลับไปบ้านไปหาครอบครัวครับคิดถึงลูกมากเลยคิดถึงทิวทัศน์มากครับ